ไม่ต้องนั่งหน้ากล้องแล้วแอคหรอกครับปิดไลฟ์สดแล้วไปแปรงฟันไปแปรงฟันนอนทำเป็นของเขาเลยเหรอไอ้ยูวีปอมาเก็บวันนี้เราก็จะมาจบเดี๋ยวนะว่าจะนอนแล้วก่อนนะครับ